สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะในฐานะของคนที่แปะป้ายเรียกตัวเองว่าเป็นคนขี้เกียจมาตลอดชีวิตนะคะนัดทราบดีค่ะว่าคุณจะต้องเจออะไรคุณจะต้องผ่านอะไรมาบ้างแต่ว่าการเป็นคนขี้เกียจเนี่ยมันไม่ใช่คำสาปค่ะถ้าคุณเข้าใจคุณจะสามารถใช้พลังพิเศษของคนขี้เกียจได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากการมี mindset ที่ถูกต้องก่อนวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ นัดเกิดแล้วก็เติบโตขึ้นในครอบครัวคนจีนค่ะคุณน่าจะพอนึกภาพออกนะว่าคนจีนเนี่ยทำอะไรเร็วขนาดไหนตื่นก็เช้าวันหนึ่งทำงานเสร็จไปแบบ9อย่าง10อย่างนะคะในขณะที่นัดยังไม่สามารถเคลื่อนไหวในสปีดเดียวกันกับทุกคนได้ตั้งแต่เด็กก็จะถูกเรียกว่าเป็นเด็กขี้เกียจโดยปริยายนะคะซึ่งมันก็ต้องมีน้อยเนื้อต่ำใจกันบ้างแหละว่าแบบว่าทำไมฉันไม่เกิดมาขยันขันแข็งเหมือนพวกเขาทำไมฉันไม่มีความกระตือรือร้นเหมือนคนนี้นะ แต่ว่าวันเวลาแบบนี้มันจบไปแล้วค่ะ ตอนนี้นัดได้เรียนรู้ที่จะยอมรับจังหวะชีวิตของตัวเอง แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาโดยที่เรายังมีความรู้สึกสงบสันติในใจ นัดก็เลยอยากจะมาแบ่งปันบทเรียนมีค่าที่นัดได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราได้รู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กก็คงจะดี พอเตรียมเนื้อหาเตรียมไปเตรียมมามันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เลยเอาเป็นว่านัดจะขออนุญาตหั่นครึ่งเนื้อหาเป็น2ตอนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านัดจะมาโพสต์วิดีโอตอนถัดไปให้นะคะถ้าคุณดูจบครบหมดแล้วเนี่ยนัดมีโบนัสแถมท้ายให้ด้วยค่ะก็คืออาวุธลับพิเศษของคนขี้เกียจค่ะถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูความเข้าใจผิดที่คนมาเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนขี้เกียจกันเลยค่ะ 1. คนขี้เกียจกับคนขาดความรับผิดชอบดูเผินๆแล้วคำสองคำนี้ดูจะคล้ายกันมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วความหมายแตกต่างกันลิบลับเลยค่ะคนที่ไม่ส่งงานตามเดดไลน์ทำให้กำหนดการของคนอื่นรวนไปหมดเกิดมูลค่าความเสียหายตามมาแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าคนอื่นเขาจะลำบากขนาดไหนเพราะตัวเองไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเองนะคะคนแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าคนขี้เกียจค่ะเขาเรียกว่าคนขาดความรับผิดชอบ การเป็นคนขี้เกียจเนี่ยยังมีข้อดีนะคะ แต่ว่าการเป็นคนขาดความรับผิดชอบไม่มีข้อดีเลยค่ะ ดังนั้นลองดูดีๆว่าตัวคุณเป็นคนขี้เกียจหรือว่าเป็นคนขาดความรับผิดชอบ เพราะว่า2คำนี้ความหมายแตกต่างกันมากเลยค่ะ 2. กว่าจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยนะขี้เกียจสุดๆไปเลยล่ะ ถ้าการที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีแรงต้านในตัวเองเยอะมากๆทำให้ตัวเองไม่ยอมลงมือนะคะเป็นไปได้ว่าคุณยังไม่เข้าใจประเด็นสำคัญ2เรื่องนี้ค่ะประเด็นที่1ก็คือวิธีการทำงานของสมองกับประเด็นที่2คือคุณกำลังโฟกัสผิดจุดอยู่ค่ะเรามาดูกันทีละประเด็นเลยค่ะประเด็นที่1วิธีการทำงานของสมองในสมองของเราเนี่ยมีชิ้นส่วนที่อยู่ตรงกลางของสมองนะคะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆขนาดเท่าเมล็ดแอปเปิลทั้งฝั่งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาเรียกว่า nucleus accumbens เวลาที่ nucleus accumbens ถูกกระตุ้นเขาก็จะส่งสัญญาณไปยังฮิปโปแคมปัสกับสมองส่วนหน้าทำให้เรารู้สึกตั้งอกตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะทำงาน แต่การทำงานของคุณเมล็ดแอปเปิลเนี่ยก็เหมือนกับการสตาร์ทเครื่องยนต์ในฤดูหนาวนะคะนั่นก็คือจะต้องวอร์มเครื่องก่อนเป็นเวลา5นาทีถึงจะสตาร์ทรถติดนะคะเช่นกัน Nucleus accumbens ถ้าไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างเพียงพอเป็นเวลา5นาทีเนี่ยมันจะไม่ทำงานเราก็จะไม่รู้สึกตั้งอกตั้งใจและเราก็จะไม่พร้อมที่จะทำงานค่ะครั้งหน้าถ้าคุณเจอแรงต้านเยอะมากเวลาที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ลองทำไปก่อนเลยค่ะ5นาทีโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะไม่ใช่เพราะว่าคุณจะต้องบีบบังคับตัวเองให้ขยันนะแต่เป็นเพราะว่าตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า Nucleus accumbens มันทำงานยังไงคุณมีชิ้นส่วนนี้เป็นผู้ช่วยในสมองใช้งานน้องเขาให้เป็นประโยชน์วอร์มเครื่องน้องเขาก่อน5นาทีแล้วคุณก็จะปรับโหมดเข้าสู่โหมด productive ไปได้โดยอัตโนมัติค่ะประเด็นที่2คุณกำลังโฟกัสผิดจุดอยู่ค่ะ เวลาที่คุณเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วคุณเจอแรงต้านในตัวเองเยอะมากๆจนสุดท้ายคุณไม่ยอมลงมือทำอะไรสักอย่างเลยเป็นไปได้ว่าคุณมัวแต่ไปโฟกัสกับ outcome goal ค่ะใช่ค่ะเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่ว่าเป้าหมายเองก็ยังแบ่งออกเป็น outcome goal กับ process goal ค่ะ เวลาเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างแล้วคุณเห็นแต่เอาคำโกมันจะเหมือนกับว่าคุณมองเห็นภาพปราสาทหลังใหญ่หลังใหม่ที่คุณจะต้องสร้างมันตั้งต้นขึ้นมาจากศูนย์ซึ่งแทนที่ภาพนั้นมันจะสร้างแรงบันดาลใจทำให้คุณฮึดสู้มันกลับจะทำให้คุณกลัว
ทำให้คุณหยุดชะงักงันเพราะว่าคุณมองเห็นแล้วว่าตัวเองในตอนนี้อยู่ห่างไกลจากปราสาทในฝันนั้นมากขนาดไหนในทางตรงข้ามถ้าคุณปรับโฟกัสของคุณใหม่โดยการถามตัวคุณว่าก้าวเล็กที่สุดที่ฉันสามารถลงมือทำได้เลยในตอนนี้คืออะไรแล้วก็ลงมือทำค่ะก้าวออกไปเล็กๆทำสะสมก้าวเล็กๆเนี้ยค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆก้าวไปข้างหน้าในที่สุดคุณก็จะเดินหน้าเข้าสู่ปราสาทในฝันของคุณไปเองค่ะ 3. คนนอนกลางวันเป็นคนขี้เกียจหนึ่งในกิจกรรมที่ถ้าเกิดเราทำไปเนี่ยคนจะต้องหาว่าฉันเป็นคนขี้เกียจแน่ๆเลยนั่นก็คือการนอนกลางวันนะคะเราก็เลยต่อสู้กับอาการง่วงนอนตอนกลางวันของเราแบบเต็มที่ไปเลยไม่ว่าจะเป็นดื่มกาแฟกินชานมไข่มุกเล่นเกมหรือว่าไถฟีดหน้าจอบนมือถือไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายโดยหวังใจว่าฉันจะเจออะไรสนุกๆที่มันจะทำให้ฉันแบบตื่นขึ้นมาได้สักทีนะคะช้าก่อนค่ะทุกคนเราลองมาดูรายชื่อของนักนอนกลางวันผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษย์กันค่ะทั้งอริสโตเติลเลโอนาร์โด ดาวินชีนโปเลียน โบนาปาร์ตแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์วินสตัน เชอร์ชิลล์อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เอเลนอร์ รูสเวลต์มาร์กาเร็ต แททเชอร์สตีเฟน คิงฮารุกิ มุราคามิ หรือกระทั่งคานเย เวสต์ค่ะทุกคนเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเลยนะคะว่าต้องไปงีบหลับตอนกลางวันค่ะบางคนต้องงีบวันละ 2-3 รอบเลยด้วยซ้ำหรือกระทั่งงีบหลับบนโซฟาแล้วต้องถือช้อนไว้ด้วยเพื่อที่ว่าช้อนตกจะได้ตื่นนะคะกระทั่งบางคนบัญชาการรบอยู่ในสนามรบอยู่ในศึกสงครามนี่ก็จะต้องหลบออกมาเพื่องีบหลับตอนกลางวันนะอย่าลืมว่าถึงยังไงการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับนะคะการที่เรางีบหลับตอนกลางวันเนี่ยมันจะทำให้สมองเราได้พักแล้วพอเราฟื้นตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเป๋าเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วก็มี productivity ที่ดีขึ้นด้วยค่ะครั้งหน้าถ้าคุณง่วงนอนลองหลบไปงีบหลับสัก10 นาทีนะคะรับรองว่าคุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นกว่าการดื่มกาแฟหรือว่าไถหน้าจอมือถือไปอย่างไร้จุดหมายแน่นอนค่ะ 4. อาการของคนขี้เกียจกับอาการของคนเสพติดทุกวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงมากมายหลากหลายอย่างเลยนะคะที่เราทำผ่านอุปกรณ์ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นดูซีรีส์เล่นเกมเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะในตอนแรกทุกๆคนก็คงเหมือนกันนะคะก็คือเล่นสนุกๆทำสนุกๆเหมือนกับว่ามันเป็นงานอดิเรกที่เราทำในเวลาว่างแต่ว่ามันก็มีเส้นที่กั้นอยู่ค่ะระหว่างการทำสิ่งเหล่านี้เป็นงานอดิเรกกับเราตกอยู่ในสภาวะของการเสพติดไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวภาษาอังกฤษมีคำเรียกว่า digital addiction นะคะก็คือการเสพติดผ่านอุปกรณ์ดิจิตอลจริงๆก็มีมากมายหลายประเภทเลยแต่ว่าที่พบเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะมีติดเกมติดโซเชียลมีเดียติดเว็บพนันติดเว็บโป๊ติดช้อปปิ้งออนไลน์ติดแชทหาคู่และอื่นๆอีกมากมายนะคะเป็นตัวคุณเองค่ะที่ย่อมรู้ดีที่สุดนะคะว่ากิจกรรมที่คุณทำสนุกๆตอนนี้มันคืองานอดิเรกที่เฮลตี้หรือว่ามันกลายสภาพไปเป็นภาวะเสพติดที่เป็นอันตรายแล้ววิธีดูง่ายๆว่าคุณเข้าข่ายเสพติดแล้วหรือยังนะคะก็ลองดูก่อนว่าคุณใช้เวลาวันละกี่ชั่วโมงในการทำกิจกรรมเหล่านี้สมาธิในการทำงานของคุณมันลดลงเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตของคุณไหมแล้วถ้าคุณลองงดเว้นจากการทำกิจกรรมเหล่านี้คุณจะมีความรู้สึกยังไงคุณจะเกิดความรู้สึกกระสับกระส่ายไหมถ้าคุณมองว่าตัวเองเข้าข่ายของภาวะเสพติดแล้วก็เรียกชื่อให้ถูกค่ะนี่ไม่ใช่อาการของคนขี้เกียจแล้วนี่คืออาการเสพติดเรียกชื่อให้ถูกเราจะได้แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดนะคะ 5. คนขี้เกียจไม่มีวันเจริญนัทเชื่อว่าถ้าคุณถูกตราหน้ามาตลอดชีวิตว่าเป็นคนขี้เกียจเนี่ยมันจะต้องมีเสียงหนึ่งอยู่ในหัวของคุณแน่ๆเลยเสียงเหมือนตัวร้ายในละครที่พูดว่าขี้เกียจอย่างแกจะไปเอาดีอะไรได้ประมาณนี้นะคะนัทขอตอบด้วยแนวคิดเกี่ยวกับคนขี้เกียจแบบหนึ่งละกันค่ะที่คนเชื่อกันว่ามาจากวิธีที่เยอรมันใช้จัดการกองทัพแต่ถ้าลองหาข้อมูลดูก็จะพบว่าแหล่งที่มาว่าใครเป็นต้นคิดวิธีจัดประเภทคนแบบนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะโดยเกณฑ์ที่ว่านี้ใช้แบ่งกลุ่มทหารออกเป็น4กลุ่มค่ะแบ่งตามระดับความสามารถและพลังงานคนกลุ่มที่องค์กรควรจะหลีกเลี่ยงมากที่สุดนะคะก็คือคนไร้ความสามารถที่ขยันค่ะ
คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาทำผิดแล้วเขาไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดแล้วก็จะยิ่งขยันแล้วก็ทำมากขึ้นนะคะทำให้ความเสียหายมันยิ่งบานปลายค่ะคนกลุ่มหลีกเลี่ยงได้เป็นเรื่องนะคะน่ากลัวมากจริงๆถัดมาจะเป็นกลุ่มคนไร้ความสามารถที่ขี้เกียจนะคะคนกลุ่มนี้จะไม่ชอบคิดอะไรเองชอบรอให้เบื้องบนส่งคำสั่งลงมาแบบชัดเจนแบบละเอียดว่าต้องการอะไรแล้วพวกเขามีหน้าที่ปฏิบัติตามแค่นั้นนะคะขยับขึ้นมาจะเป็นคนมีความสามารถที่ขยันนะคะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะวางแผนเก่งวางแผนกลยุทธ์ได้ทำงานละเอียดมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านสูงนะคะรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่องค์กรต้องการนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนขยันสุดๆแล้วก็เก่งมากๆทุ่มเททำงานมากๆค่ะในทางตรงข้ามก็ยังมีคนมีความสามารถที่ขี้เกียจด้วยค่ะคนกลุ่มนี้มีความสามารถมากพอที่จะเข้าใจภาพรวมแต่เขาเป็นคนขี้เกียจไงดังนั้นเขาก็จะแบ่งงานของตัวเองออกไปและเขารู้ด้วยว่าถ้าเขาอยากให้งานเดินเร็วเขาจะต้องกระจายอำนาจการตัดสินใจออกไปด้วยเขาก็จะแบ่งงานออกไปเพราะเขารู้ดีว่ากลุ่มคนมีความสามารถที่ขยันเนี่ยสามารถเสกสิ่งที่เขาต้องการออกมาให้ได้ค่ะด้วยโจทย์เดียวกันถ้าเรายกไปให้คนมีความสามารถที่ขยันเป็นคนแก้เพราะเขาเป็นคนขยันไงดังนั้นเขาก็จะทำทุ่มเทลงไปเพราะว่าเขาทำได้อยู่แล้วก็เพราะเขาเป็นคนขยันแต่ถ้าเกิดด้วยโจทย์นี้ให้คนมีความสามารถที่ขี้เกียจเป็นคนแก้ก็เขาเป็นคนไม่มีแรงไงดังนั้นวิธีการแก้ของเขาก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดใช้แรงน้อยที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วก็ลดต้นทุนมากที่สุดถ้าคุณอยากได้ความคิดที่มันพลิกแพลงวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆคุณจะต้องไปหาคนมีความสามารถที่ขี้เกียจค่ะดังนั้นถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคนขี้เกียจไม่มีวันเจริญลองคิดใหม่ดีๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในเมื่อคุณมีสมบัติติดตัวมาเป็นความขี้เกียจแล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ค่ะเนื้อหาส่วนที่เหลือเดี๋ยวมารับชมกันในตอนต่อไปค่ะแล้วคุณล่ะคะคุณเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าอะไรที่ทำให้คุณเชื่อว่าอย่างนั้นเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่รับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์สวัสดีค่ะ